มอดเพื่อนเกลถึงขั้นแท็กให้แม่ชมดูนะคะเรื่องราวเหตุการณ์จะเป็นยังไงต้องรอพี่มอดมาอัปเดตอีกทีค่ะในส่วนของวันนี้นั้นคุณหัวหน้าห้องยังไม่ได้เลิกเรียนค่ะแต่ก็มีความน่ารักที่คุณแม่ชมมาอัปเดตไว้ซึ่งเป็นการร่วมทำคอนเทนต์นะคะระหว่างคุณแม่ชมกับน้องแก้วค่ะทุกคนเป็นการโปรโมทเครื่องดื่มนะคะทุกคนค่ะอยากบอกว่าน้องแก้วของเราก็คือแสดงสมบทบาทมาก